นายังปริสายืนจะเอามาไม่เอามาที่นั่งลำบากไม่ดีต้องนั่งสาธุไอโยภิกขุสังโฆโรตุธรรมเทศนายัญจาปริสาสะอาติกตวาสุนาตุตังตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดีป่ะจัตตาราสามโมภรเดเนรังกันตวาเจนเดสิอาชาเดกายันเดหาเห็นทานเดมันเดอารัญญโนก่อนที่จะได้แสดงกันกุมารก็จะประกาศอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพที่ได้มารับเป็นเจ้าภาพกันในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวบ้านโนวัฒนาและเด็กชายเป็นอาริลำรงและครอบครัวอุทิศให้คุณแม่สำเริงมโนวัฒนาคุณพ่อจงมโนวัฒนาได้มารับเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้บอกจำนวนมาแล้ว 6,199 บาทแล้วก็คณะที่สองก็คุณโยม
เทระพรปิยมโนพร คืนนี้ค้างไปไหน คุณยอมสุธรรมาปิยมโนพรคุณสุธิราปิยมโนพร คืนนี้ค้างนั่งนี่ร้อน คุณสัมมาสายทองนี่คือรายนามคณะท่านที่สองแล้วก็คณะสัตยาญาติโยมที่ได้มาร่วมกันอีกก็เป็นจำนวนมากที่ได้มาร่วมกันฟังเทศน์แล้วก็ได้มาร่วมกันเอาบุญติดกันเทศน์อันนี้ถวายพระรถมาไกลมาจากสุรินทร์นะแล้วก็คณะสัตยาญาติโยมที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านวันนี้เราก็มีเจ้าภาพหลักสองท่านแล้วก็คณะสัตยาญาติโยมนะที่อาจจะมาร่วมทำบุญติดกันเทศน์ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้ร่วมกับคณะท่านเจ้าภาพเป็นการสร้างกุศลร่วมกันลำดับต่อไปก็จะได้แสดงการกุมารถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ได้แสดงในการเทศน์แหล่มหาธาตุการกุมารถือว่าเป็นการแรกครั้งแรกเอาสาธุอันตโมเ
พระกันยมเยินเดินตอกน้ำเดิม วันนี้มันจะไม่ได้หรอ นางวันเดกุมารทั้งหลายแล้วเสวานานเลี้ยงทายและพานานเห็นชาวบ้านโยนเล่มเล็บนานสอนดังแก่ไม้กระเบนแผงแดงแดงไม้แน่วันโนอนเช่นนอนงอพรานสอมดันยิงก็เป็นมันโนเป็นอมระรอบดังพึ่งกันวานเวลามันยันเดินนานเห็นจะไม่โลนดังจนยายควรเดินจงโดยสมเด็จอันน้องนาน
ก็ขึ้นไปหลับที่บนขาโคปายก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เดินมาสู่อาสมปณศาลาของพระเวสสันดรเมื่อชูชกตาชีเข้าไปถึงแล้วเข้าใจแกล้วกระทำประพฤติปารัยเป็นสมโภทนียนัยกันหาธรรมสวัสดิ์พระบรมโพธิสัตว์ก็เรียบเรียงมาลัยตอบด้วยระบบประเพณีเชิญตาชีฉันผลไม้อันโอชาเท่าชราได้โอกาสด้วยตาแก่ฉลาดในเชิงวิขายานเมื่อจันทร์สนองดารุณราชกุมารเท่าก็พูดหวานน้อมด้วยคำหยอกชักเอาไม้น้ำทั้งข้าเข้ามาล่อโอปวาถวายเสียก่อนและจึงหวนย้อนขอต่อเพื่อไอหลังว่าน้
ได้ทูลขอสองกุมารแก้วกันหาชาลีกันหาชาลีไม่ได้ทราบว่าเท่าชาราตาอยู่ชกจะมาเอาไปก็เลยแอบหนีไปแอบที่สระโบกรณีเอาวารีนักบางองค์เอาใบบนปกเอาใบบุษบงวังพระเกศรีแอบอยู่ในสระโบกรณีส่วนเท่าชาราตาอยู่ชกไปเห็นสองกุมารก็ตัดพ้อต่อว่าพระเวสสันดรต่างๆนานาพระเวสสันดรก็ตกระทัยไว้ว่าบอกกับเท่าชาราตาคือเพราะว่าดังนั้นให้ท่านรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปตามสองกุมารมาให้พระเวสสันดรก็ได้เดินไปตามสองกุมารก็ได้ทราบว่าสองกุมารอยู่ในสระโบกรณีก็จะเรียกขึ้นมาจากสระดานนาบองเอ๋ยจาชาเลเนสริยาวงยาวเรนยาวกังกันในวะกอนแก่กรองเทวราชใหญ่พ่อไม่องค์อาจยอมยอนทอดเต็มพระบิดาไงพระมันจวงจามย้ำจานเจ้าเอ็นจอมอยู่แล้วเรือน้ำบอนลายใจเราก็เป็นกันที่จะมามาสมบูรณ์ในวงไปแสนสนเดงกระดานไม่มีใครที่จะมาบอนนานเดียนเลยนาวโลกเอ้ยเจ้าไม่รู้เรื่องกับเราเป็นตัวรองมันจงรำระบอนที่ยานวางใจยังกาในข้าววางมันนอกบอกต้องการไงดังว่างว่างนาเป็นเยี่ยงอย่างย้อนอย่างเด่นยังงามได้นานสมภาวลำในของพาณิชย์นางเกินต้องแดงตอนเด็กเป็นของหวานระกอบระกอบกระดานต้องเดินนานต้องโบนต้องเปล่งยิ่งเกลืองกระชับเจ็ดนำบานแดงเด่นเด่นดอกมันลมนำมันเกี่ยวแล้วเยี่ยมยากระดานดานเป็นดานบานจะก่อโกานสมองพันเหล่าพระนองยืนยานเดินด้วยเบื่อนผู้วันบวกขึ้นการเรื่องกายแต่งกรรมเท่ารอด
เสียงเฮโลและเฮลาก็จดกระจายสมาธิมาลอยโยนยังยามองทองยองกว้างแล้วแกว้งกวาดก็พระบายชายผ่านเต็มบายบอนลานตะแลงตอนนั้นก็มองดังเก็บดองลองสลัดโดยคุณนอนกันนาคะแนนหายนายทายก็ยังยายก็มียังจะแรงแน่นองทะเลเลืองแน่ไม่เห็นว่ากลางบังเกิดลมสลายตาดังเดเป็นโลกเลื่อนยกเลื่อนแรงสาวนาสมมากังกองแดงไปตามเลื่อนนาสมมากังกองแดงไปตามเลื่อนเดินเด่นดาวกระโดดหักกระเด็นกระดานแตกเกลื่อนย้ายย้อนกระโดดกระแดงกระตามบังบ้างนานทำมากาบางลงในทางกลางตะเด่นหลวงบอกวันนอนนางบวงไม่ลาเลือนหลวนเป็นเยอะแก่ดาวลาลอยเป็นลองกินยันเอาไม่เยลังเลยงามมันลงเลยบ่เห็นและนาเจ้าเราเป็นน้องเจ้าจงมาเป็นสมาดองทำไมชาติงานนายชาติจานจันลานจำลองทางโดยกงแก้วระกางเรื่องโดยเป็นนันนาแก้วพระบานแผ่เป็นนานบาวานระเบิดบานทองน้ำแก้วไม่โทษกระทำเป็นร้านโดหมดราประนำสลักรอบลายรายดองรางนวราชนายันโลจะลาไปโดนนานบ้างเป็นนิดแนมแกมองเวออกพระนองกามนันดารัตมังกรการกรแก้วแก้วเป็นการก่อนโดนต้นได้รานดำเนินแล้วมาได้พระบิดาจะทรงเรื่องโนดมองก่อนเป็นยายตำนำประดานยาวเรื่องธรรมาบัดกระวาดทรงเป็นน้อยทั้งวานดวงตะประเสริฐนาเจ้าพระคันเตดังพระกันเดขันกงยาดอนนอนเจ็นยามเยือกลงเพนราตัวที่นอนแดงดงเราบางดวนดงตะเวนนันทัดร้อนเวลาวายโยผ่านเยินเย็นเที่ยวตะเมาดองก็จะลองเลี้ยวไปตามโลกธรรมสารก็จะเชิญยมโตมานาดเดินจะเกิดลมมากระเบิดมาก็ลมบดเดินอย่าดอนทั้งแดนดอนทั้งเดวินโลกเงินยนต์เรื่องโดมดอกกระแดงสมาเนก็ไม่ได้วอกแหวงว่าวันวา
ายอมขึ้นมาหน่วยยงยอนเบี้ยบนนานบารมีแต่ในครั้งเดียวนี้เดินตอนนี้เกิดสะดุดเรียกชาลีขึ้นมาชาลีกุมารโรปิแม้อันว่าพระธานีราชกุมารเพื่อได้สดับวโรการพระปิตุราชจึงคิดว่าธรรมะนี้เป็นลูกกษัตริย์กัตติยะยอดยิ่งอะไรจะมานั่งนิ่งให้พระบิดาเรียกถึงสองข่าวปิกบังควรนักถึงว่าไอ้เท่าทรลักษณ์มันจะตีดาข้าเสียกระตำเธอที่แล้วเธอก็เปิดใบบัวขึ้นมาก่อนพระบาทเพื่อฝ่าพระปิตุรงค์ทรงพระกันแสงเท่าเท้าเธอการถามว่าพระน้องอยู่ในเล่าพ่อชาลีเธอก็กราบทูลคดีโดยคำกลางว่าพระพุทธเจ้าอิเมสัตตายักษ์สัตว์ทั้งหลายใครจะมาถึงกายย่อมเอาตัวนี้เท้าเธอก็ทราบคดีด้วยปรีชาจึงกราบเรียกแก้วกันหารดุจกราบเรียกพระชาลีพระเจ้าน้องก็คิดเหมือนพระพี่ไม่ผิดเพี้ยนขึ้นมาส่งพระเสียรกอดพระบาทเบื้องซ้ายสมเด็จพระบิดาเดกุมารโง่ยันลองงานเงยด้วยน้องนรงงามร่างหน่อยน้อยนานทั้งโหเป็นแลนดนากันเดกันดังเดว่าจะร้องไห้นามรันโดนจักรันไห้เดินไงลองลังลังดองดองลังรับบานบวรมรานเจริญสิดังเลียบุษบาเดวันโดเมมาร้องน้อมระยนเด่นตองกุมารระยาลงตามเดิมไว้สมเด็จพระนารายณ์ที่บรรดาเวสสันติโนดาวดาวกำลอยสองกันแสงน้อยจอนพระสวนจรณัยและโลกริเรดอกระมาดอกระมันดังดังระดอกรางดังร้องโดนแบ่งกระดานดอกมาดอกรางไว้ทั้งโง่กำว่ามานังโซนามรันตายดาวโยโยย้อนตลอดโลกประเดิมว่าจะดมร้องนานนานมิดน้อยวราวันนานโดนดอนรังดองอันนั้นน้อยมาดองแก้วแล้วก็ร้องมันงอมรังกอนว่าโลกรังจังซองนานในต้องยืนประเด็นสันดานราวันโลมรอวิจากุมารดังดองว่ามันโลงเอ๋ยยืนกันดานเดินนานเจ้าบังวิชาวากันนานเอ๋ยเงยหน้าขึ้นเดินหน้าแม่และเดินหน้าพระวิญญาณจะยังเล่ยจะเมื่อจะนำวันเดินจะไม่ว่าอะไรพระวิญญาณนี้มีเรื่องมา
มิงเอิญแลนดอกเราเดินราเมียดงกำราดองรานาเมโลกำราดองราเฮิดดองดองใบไกลมอนครั้งนี้ไม่ได้อยากร้ายเย็นร้ายเย็นร้อนเงินราวิญญาณเจ้านำสอบยิ่งกว่าเงินและทองได้ลอยเท่าพันโนเวพระบรมราชฤาษีเธอจึงฆ่าสองกุมารเหมือนนายโคบาลอันสันทัดฆ่าโคโสภิรบุตรโตจึงตรัสว่าพ่อลูกเอ๋ยเจ้าจงจำคำของบิดาไว้สัจเจพุทธิโสมอนว่าเจ้าอยู่ไม่ได้จะใครคนพลาดวิสัยให้คนตะชีเอาคนนี้ไปให้ตะชีชื่อโชคว่าต้องการที่จะทำไมล่ะกันหามาแล้วเดี๋ยวมาทีตรงไหนล่ะมันว่าเจ้าอยู่ไม่ได้ใครจะคนธาตุวิสัยให้คนตะชีพ่อชาลีจะเพียรพยายามหาทองตัวนาทรัพย์เก่าให้ทั่วถึงนับกำลังได้พันเท่านั่นแหละส่วนค่าตัวเจ้านะชาลีส่วนพระน้องกันหานี้พระเจ้ามีอย่าลืมหนาอติอาทิสเตนวาจำเวลาจะฆ่าแก้วกันหาไฟไม่ให้น้อยสิ่งละร้อยทั้งโคสุภาราชท่าทาเสรถพหานักลงกฎคจสารมามิ่งทุกสิ่งเส้นสุวรรณทองร้อยตำลึงยื่นให้ถึงมือตาชีแล้วเมื่อใดกันหาพระน้องเจ้าจึงจะได้ไปเป็นไทยขึ้นกว่านั้นยานโตสันเท่าสร้อยน้อยพระไทยไปนักเลยพระลูกเอ๋ยจะว่าบิดานี้เราเพียงรักลูกเราก็ไม่เที่ยงเสมอกันใช่กระนั้นดอกหนาพ่อชาลีพระบรมราชฤาษีเธอจึงตรัสประโลมเล่าว่าพ่อลูกเอ๋ยมาเถิดนะเจ้าอย่าช้านักพรามจะคอยเธอก็จูงก่อนพระลูกน้อยพาเข้ามาสู่อารัญญิกาวาสนั่งเหนือศิลาอาสหน้าวุพระอาสมทรงพระเต้าอนุดมด้วยวารีจึงตรัสเรียกตาชีชราจารย์ว่าเอหิวัตโพพรามเอ๋ยจงมารับพระราชทานหลวงกุมารแต่โดยดีใครจะติดกันเทศตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะโดยสันดรจนพระราชทานแล้วพระเวสสันดรเทน้ำแต่โยมเทอะไรคงรู้นะก็รอลา